ไงไอพวกนี้มองตีนโอเคนะครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเองนะครับแมนนะครับแล้วก็วันนี้ต่อจากประมาณวันไหนวะประมาณคลิปที่แล้วนะครับไอคลิปที่ผมถ่ายห้องครับตรงนี้เลยก็นั่นแหละครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาจัดห้องกันนิดนึงนะครับตอนนี้มันเริ่มรกละเดี๋ยวผมจะย้ายคอมจากฝั่งนี้มาให้มันหันหน้าไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาจัดไอ้พวกตัวตรงนี้ด้วยจะพยายามทำให้มันดูดีนะครับโอเคเริ่มจัดกันเลยปิดสิปิดNever ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. Yeah, I can only say that it feels right. Going with the gut, never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet, hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word, I know what's up. You can have it all, watch me rip it off. I'll admit it, you got me feeling hella loved. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot ชื่อโอเคนะครับตอนนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาชมรอบๆห้องนะว่าตอนนี้เป็นอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นจอที่มันตั้งอยู่ตรงนี้ครับโซนนี้คือโล่งนะโล่งแล้วนะตรงนี้คือโล่งแล้วแต่ตอนแรกที่มันจะมีพวกไอ้พวกเก้าอี้พวกเศษอะไรหลายอย่างที่ผมเอาออกไปหมดละเหลือแล้วก็ปรับขากล้องให้มันเล็กลงนะมันจะดูแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโซนที่ผมได้ทำการเก็บสายจะมีลกๆตรงนู้นนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากมายนะครับแล้วก็ไอ้ตรงนี้ผมเอาเป็นเก้าอี้บางคานะครับตรงนี้โอเคแล้วก็ตรงนี้ผมหาที่แขวนเสื้อหนาวไม่ได้เลยแล้วก็เลยเอาไปแขวนกับราวผ้าม่านตรงนั้นนะครับอันนี้เป็นเตียงผมพับเลยเรียบร้อยแล้วนี่แล้วก็ตรงนี้ผมเอาโต๊ะที่มันวางตรงนี้แล้วก็เอามากางตรงนี้นะครับGoing with the gut, never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now.